คาเฟ่วิวทะเลพูซานรอบนี้จะพาเที่ยวต่างจังหวัดของเกาหลีกันบ้างใครมาพูซานอยากนั่งชมวิวสวยๆริมทะเลจิบกาแฟอร่อยๆแนะนำร้านนี้เลย The Banbarin คาเฟ่ที่วิวสวยมากบรรยากาศโคตรดีร้านจะอยู่บนตึกชั้น 5 เห็นวิว360องศาไปเลยส่วนซิกเนเจอร์ของร้านก็จะเป็นกาแฟที่อร่อยเข้มข้นมากวันนี้เราสั่งเมนูลาเต้ไฟจะเป็นเซตลาเต้ซิงเกิลออริจินัล2ถ้วยแล้วก็ชาเขียว1ถ้วยเซตนี้จะอยู่ที่ราคา 12,000 วอนราคาแอบแรงอยู่นิดนะจ๊ะแต่ถ้าเทียบกับคุณภาพแล้วคุ้มสุดๆไปเลยบรรยากาศดีด้วย